กีตาร์มาแชลตัวนี้ส่งมาซ่อมโดยแจ้งมาว่ามันเล่นไปแล้วติดดับนะครับก็มาเปลี่ยนชิปแล้วก็ทดสอบวัดไฟในวงจรก็มีเปลี่ยนแจ็คบางตัวด้วยที่มันเสื่อมแล้วมาทดสอบเสียงอีกครั้งหนึ่งก็ได้กลับมาเป็นปกตินะครับที่สวิตช์